ครับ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 
ครับ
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 ครับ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 
drop.
drop.
ครับครับครับ
ครับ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 
ครับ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 
บัติครับปฏิบัติครับปฏิบัติครับปฏิบัติครับ
ครับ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 รับครับครับครับ
ครับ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 
Sudah drop.
ปฏิบัติครับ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 
ครับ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 
ครับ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 
ปฏิบัติครับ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 
ครับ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 
ครับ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 
ครับครับครับ
ครับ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 
รับครับครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 
sudah drop. Sudah drop. Sudah drop.
ครับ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 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับนะครับนะครับ
ครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับ
ได้ครับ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 
บัติครับปฏิบัติครับปฏิบัติครับ
ครับครับ ครับครับ
ครับปฏิบัติครับปฏิบัติครับปฏิบัติครับ
ปฏิบัติครับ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 
ครับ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 
sudah drop, sudah drop, sudah drop, sudah drop,
Sumatera,
vai trap, vai trap, vai trap, vai trap,
บัติครับปฏิบัติครับปฏิบัติครับปฏิบัติครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
ฏิบัติครับปฏิบัติครับปฏิบัติครับปฏิบัติครับ
วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ครับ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 
ครับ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 
ครับ